สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดสมาธิบำบัดมีผลต่อการรักษาโรคอย่างไรการฝึกสมาธิได้รับความสนใจว่าเป็นวิธีการรักษาทางกายจิตและส่งเสริมให้เกิดภาวะสุขภาพมีการศึกษาที่นำสมาธิมาร่วมกับการรักษาความผิดปกติที่สัมพันธ์กับความเครียดและโรคทางจิต เช่นโรคซึมเศร้าสมาธิสั้นความผิดปกติทางการกินปัญหาการใช้สารเสพติดรวมถึงการพัฒนาด้านชาวปัญญาสมาธิยังมีบทบาทร่วมกับการรักษาโรคทางกายหลายโรคเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดกลุ่มอาการปวดโรคทางด้านกระดูกและกล้ามเนื้อระบบหายใจหอบหืด โรคถุงลมปอดอุดตันเรื้อรังโรคสะเก็ดเงินโรคภูมิแพ้การรักษาอาการสัมพันธ์กับโรคมะเร็งสรุปการวิจัยทั้งในและต่างประเทศโดยนำสมาธิบำบัดมารักษาโรคต่างๆดังต่อไปนี้สมาธิบำบัดในการช่วยบำบัดรักษาโรคเครียดความเครียดมีผลต่อสุขภาพโดยตรงโดยเฉพาะสุขภาพจิตเนื่องจากความเครียดเป็นตัวชี้วัดถึงภาวะสุขภาพจิตของบุคคลได้อย่างหนึ่งว่าอยู่ในภาวะสมดุลสุขภาพดีหรือเสี่ยงต่อการป่วยความเครียดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้สาเหตุของความเครียดเกิดจากปัจจัยหลายอย่างเช่นปัจจัยทางชีวภาพสรีรวิทยาเพศอายุการเจ็บป่วยทางกายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการทำงานในระบบต่างๆปัจจัยทางจิตเช่นความขัดแย้งของจิตใจในตนเองปัจจัยทางสังคมก็สถานภาพการสมรสความขัดแย้งของคนที่อยู่ร่วมกันการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองรายได้ไม่มั่นคงปัจจัยแห่งสิ่งแวดล้อมสภาพอากาศที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นปัจจัยทำให้เกิดความเครียดในตัวบุคคลที่มาจากการคุกคามหรือมาจากสาเหตุการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการยอมรับและการปรับตัวของแต่ละบุคคลและเกี่ยวกับพื้นฐานทางจิตใจอารมณ์สังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องณเวลานั้นสิ่งที่มากระตุ้นและแรงผลักดันในการทำงานความคิดการสร้างสรรค์การพัฒนาการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทางกายและใจเกิดจากความเครียดถ้าเครียดมากเกินไปก่อให้เกิดโรคทางกายและทางใจความสัมพันธ์ระหว่างความเครียดและสุขภาพทำให้บุคคลมีอาการต่างๆเพราะอารมณ์เครียดมีผลกระตุ้นต่อระบบประสาทอัตโนมัติก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบต่อมไร้ท่อของร่างกายความเครียดเป็นอาการที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างไม่รู้ตัวแต่กลับมีผลต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานอย่างมากเกิดผลแทรกซ้อนทางร่างกายอารมณ์และพฤติกรรมตามมาภายหลังโดยทั่วไปความเครียดแบ่งออกเป็น4กลุ่มทางพฤติกรรมอารมณ์การรับรู้ทางกายความเครียดที่เกิดขึ้นนานๆจะก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกายอย่างมากถ้าไม่ได้รับการแก้ไขการทำสมาธิเป็นวิธีการทำให้จิตมีพลังที่นิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่านทำให้เกิดการผ่อนคลายและยังเป็นที่ยอมรับทางการแพทย์ได้มีนำสมาธิมาประยุกต์ใช้ในการบำบัดรักษาโรคคนที่มีความเครียดโดยเลือกวิธีการให้เหมาะสมเช่นมีโรคไมเกรนมีความดันโลหิตสูงโรคซึมเศร้าจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์และมีข้อจำกัดในการทำสมาธิซึ่งใช้กับคนที่มีอาการทางจิตไม่ได้นอกจากการกินยาจนอาการดีขึ้นแล้วจึงจะใช้ได้แต่สำหรับคนทั่วไปสามารถเลือกวิธีการทำสมาธิมาศึกษากับกลุ่มทดลองปฏิบัติทำสมาธิ7วันผลปรากฏว่าผู้ที่ปฏิบัติสมาธิมีความเครียดน้อยลงกว่าก่อนมากความคิดลบๆลดน้อยลงมีความคิดที่บวกมากขึ้นผู้ที่ปฏิบัติสมาธิมีอารมณ์ดีขึ้นมีการตระหนักรู้ในตนเองดีขึ้นสร้างแรงจูงใจให้ตนเองได้ดีขึ้นสามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ผู้ที่ปฏิบัติสมาธิสามารถเผชิญหน้าและฝ่าฟันกับอุปสรรคทุกรูปแบบได้ดีกว่าก่อนการปฏิบัติสมาธิสรุปการทำสมาธิเป็นการทำให้จิตใจมั่นคงสงบนิ่งไม่ฟุ้งซ่านผ่อนคลายทำให้รู้จักพิจารณาเหตุและผลที่มากระทบต่อร่างกายและจิตใจจนเกิดปัญญารับรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงสามารถควบคุมอารมณ์และแสดงออกของตนได้มีความคิดสร้างสรรค์ทางการแก้ปัญหาและมีเหตุและผลจนชนะและฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ดีสมาธิบำบัดในโรคซึมเศร้าอารมณ์เศร้าเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแสดงออกโดยการร้องไห้
ซึมเฉยทำหน้าที่และสนใจสิ่งรอบข้างช้าลงเมื่อเกิดการสูญเสียจะเป็นตัวกระตุ้นความเศร้าต้องใช้เวลาหลายวันหลายสัปดาห์ในการปรับตัวจนกระทบต่อการดำรงชีวิตปกติยังมีโรคซึมเศร้าหลายชนิดที่มีเหตุการณ์กระตุ้นหรือไม่ก็ได้รับ เช่นโรคซึมเศร้าที่สัมพันธ์กับโรคทางกายจะมีอาการสำคัญคือเศร้าแบบไม่สนใจใยดีไม่ร่าเริงไม่สนุกสนานผู้ป่วยอาจรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ารู้สึกเจ็บปวดมีอาการเหนื่อยล้าขาดแรงจูงใจที่จะเริ่มงานใหม่ๆโรคซึมเศร้าจัดเป็นโรคที่มีปัญหาสำคัญต่อสุขภาพอย่างมาก การทำสมาธิร่วมกับการสังเกตอารมณ์ความคิดทำให้ผู้ป่วยมีสติมากขึ้นสามารถแยกตนเองออกมาจากความคิดรู้ทันอารมณ์และความคิดที่เกิดณขณะนั้นยอมรับและอยู่กับปัจจุบันได้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่มีความคิดฆ่าตัวตายมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีอารมณ์เศร้าเพราะคิดว่าการฆ่าตัวตายเป็นการหาทางออกให้กับปัญหาเดียวที่มีได้ การทำสมาธิช่วยให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ารู้จักปล่อยวาง การยึดมั่นถือมั่นของตนเองได้ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ สามารถนอนหลับได้โดยไม่ต้องใช้ยาคลายเครียด สมาธิบำบัดในผู้ป่วยสมาธิสั้นโรคสมาธิสั้นพบได้มากที่สุดในเด็กอาการสำคัญเกิดจากการพัฒนาที่ปกติทำให้เกิดลักษณะขาดสมาธิวู่วามและมีกิจกรรมมากเกินไปอาการเหล่านี้เกิดก่อนอายุ7ปีและต้องมีอาการทั้งทางบ้านและโรงเรียนจนรบกวนการทำหน้าที่ต่างๆเช่นการเรียนการเข้าสังคมและการแยกตัวออกจากกลุ่มโรคออทิซึม และโรคจิตเภทและโรคจิตเวชอื่นๆอาการของโรคสมาธิสั้นสามารถเปลี่ยนแปลงตามเวลาที่ผ่านไปในกลุ่มวัยรุ่นอาการที่แสดงออกเช่นการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปหรือน้อยลงคงเหลือแต่ลักษณะความกระวนกระวายรู้สึกกระสับกระส่ายถ้าอยู่ในวัยผู้ใหญ่อาการกระสับกระส่ายมีผลไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่ต้องอาศัยความสงบนิ่งได้หลีกเลี่ยงการทำงานการใช้เวลานานจะมีความยากในการดำเนินชีวิตเรื่องการเรียนอาชีพการเข้าสังคมการทำสมาธิเป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ในการรักษาโรคทางกายและโรคทางจิตหลายแบบเพราะการทำสมาธิเป็นการฝึกให้เกิดความใส่ใจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการทำงานของจิตสำนึกและรู้ตัวมากขึ้นมีการพัฒนาตนเองได้ดีมากขึ้นสมาธิบำบัดในการรักษาปัญหาการนอนหลับการนอนไม่หลับเป็นตัวชี้วัดของปัญหาสุขภาพจิตการนอนไม่หลับเรื้อรังอาจก่อให้เกิดสาเหตุหลายอย่างสภาพแวดล้อมสุขนิสัยการนอนของแต่ละบุคคลการนอนไม่หลับที่เกิดจากการตื่นตัวทางสรีรวิทยามากเกินไปการทำสมาธิช่วยฝึกผ่อนคลายจิตใจความวิตกกังวลการซึมเศร้าความเครียดเป็นสาเหตุเกิดจากการแปรปรวนของการนอนหลับการทำสมาธิช่วยทำให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไม่วิตกกังวลเรื่องต่างๆกระบวนการนอนหลับก็จะได้ตามปกติการทำสมาธิบำบัดเพื่อแก้ปัญหาการนอนหลับมี2แบบคือทำสมาธิให้ใจสงบเกิดสภาวะผ่อนคลายลดความเสี่ยงความวิตกลดความคิดลบๆการทำสมาธิช่วยปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ทางบวกเพราะรู้เท่าทันความคิดมองเรื่องราวต่างๆด้วยใจที่เป็นกลางสมาธิบำบัดในการรักษาโรคความดันโลหิตสูงปัจจัยที่มีความเสี่ยงต่อการส่งเสริมความดันโลหิตสูงได้แก่อ้วนสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์โรคเบาหวานขาดการออกกำลังกายภาวะเครียดซึ่งทั้งหมดเป็นปัจจัยทำให้เกิดความดันโลหิตสูงการวิจัยเรื่องนำสมาธิในผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่มาจากความเครียด20 รายฝึกสมาธิ6สัปดาห์ผลพบว่าก่อนเข้าโครงการผู้ป่วยมีความดันโลหิตสูง 48% แต่หลังจากฝึกสมาธิ6สัปดาห์พบว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการฝึกการทำสมาธิความดันโลหิตลดลงและนำไปผสมกับการรักษาแผนปัจจุบันได้ดีสมาธิบำบัดในผู้ป่วย HIV โรคเอดส์เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HIV จะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ไม่สามารถป้องกันอันตรายจากโรคติดเชื้ออื่นๆหรือโรคมะเร็งบางชนิดจะทำให้ผู้ป่วยโรคเอดส์มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตอย่างรวดเร็วบุคคลที่ได้รับเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายสภาวะสุขภาพของบุคคลนั้นจะขาดความสมดุลตามความรุนแรงของโรคส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจสังคมและ
เศรษฐกิจมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตทำให้ผู้ป่วยต้องทุกข์ทรมานร่างกายและจิตใจไม่สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้การให้ผู้ป่วยทำสมาธิสามารถช่วยให้ผู้ป่วยมองโลกตามเหตุผลและความเป็นจริงรู้จักคุณค่าของตนเองที่จะอยู่ในสังคมปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมทำใจปล่อยวางเข้าใจชีวิตพร้อมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆสมาธิบำบัดต่อต่อมไรท่อการทำสมาธิไม่ใช่เกี่ยวข้องกับจิตใจเพียงอย่างเดียวมันยังเกี่ยวข้องกับร่างกายและอวัยวะภายในต่างๆของระบบฮอร์โมนต่างๆมีอิทธิพลต่อการแสดงออกทางอารมณ์และความรู้สึกของมนุษย์ทำให้การทำงานได้เป็นปกติดีขึ้นต่อมไรท่อคือต่อมที่ส่งฮอร์โมนไปสู่กระแสเลือดโดยตรงโดยไม่ต้องอาศัยท่อหรือเส้นทางอื่นใดๆระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆจะถูกควบคุมโดยระบบต่อมไรท่อนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยอมรับว่าฮอร์โมนต่างๆในร่างกายมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์และความรู้สึกของคนเราในทางกลับกันความรู้สึกและอารมณ์ของคนเราที่แสดงออกก็มีผลต่อการทำงานของต่อมไรท่อในการผลิตฮอร์โมนต่างๆเช่นกันสมาธิบำบัดในโรคมะเร็งโรคมะเร็งเป็นโรคที่เกิดจากการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของกลุ่มเซลล์บางส่วนในร่างกายเป็นเนื้องอกชนิดร้ายเมื่อเกิดขึ้นในร่างกายจะส่งผลกระทบต่อระบบการทำงานของร่างกายโดยไปเบียดเบียนที่อยู่ของอวัยวะเดิมและระบบสรีรวิทยาโดยทำให้ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายไม่สามารถดำเนินไปได้อย่างปกติการรักษาของแพทย์ปัจจุบันสามารถรักษาผู้ป่วยมะเร็งบางรายหายขาดจากโรคมะเร็งได้บางรายรักษาเพื่อประคองให้ผู้ป่วยสามารถใช้ช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่อย่างมีคุณค่าเท่าที่จะเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับชนิดขนาดตำแหน่งระยะของโรคมะเร็งสภาพร่างกายของผู้ป่วยและปัจจัยอื่นๆด้วยมะเร็งมีทางทุเลาหรือหายได้เพราะเซลล์มะเร็งคือเซลล์ที่ร่างกายของคนเราแต่กลายเป็นมะเร็งเนื่องจากศูนย์ระบบการควบคุมการเกิดการตายผิดปกติโดยปกติเมื่อเซลล์ตาย1ตัวก็จะเกิดเซลล์ใหม่ทดแทนอีก1ตัวทำให้ร่างกายคงที่แต่สภาวะของความเป็นมะเร็งเซลล์ปกติตาย1ตัวแต่เซลล์ที่เกิดใหม่แตกออกมาหลาย10ตัวเป็นร้อยร่างกายก็ต้องการอากาศอาหารและพื้นที่สำหรับเซลล์มะเร็งมากขึ้นเรื่อยๆแต่ขณะที่ใจเป็นสมาธิทุกอย่างในร่างกายจะช้าแทบจะหยุดนิ่งลมหายใจนิ่งความดันเลือดต่ำคลายภาวะช็อกสันนิษฐานว่าขณะที่ใจสงบนิ่งเป็นสมาธิมะเร็งขาดอากาศและอาหารทำให้อัตราการเติบโตสะดุดลงบางครั้งทำให้ศูนย์ควบคุมการเกิดการตายของเซลล์มะเร็งของเซลล์ปกติกลับมาทำงานทุกอย่างปรับสมดุลเข้าสู่สภาวะปกติมีรายงานว่าการฝึกสมาธิช่วยบำบัดรักษาโรคมะเร็งได้สอดคล้องกับงานวิจัยการฝึกสมาธิลดความเครียดกับผู้ป่วยมะเร็ง30คนแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ15คนกลุ่มแรกฝึกสมาธิร่วมกับการรักษาทางการแพทย์ปัจจุบันอีกกลุ่มหนึ่งรักษาการทางการแพทย์ปัจจุบันอย่างเดียวในระยะเวลา3เดือนผลวิจัยปรากฏว่ากลุ่มที่ฝึกสมาธิคู่กับการรักษาของการแพทย์มีความเครียดลดน้อยลงอารมณ์จิตใจสงบดีขึ้นมีความคิดเป็นบวกมองโลกในแง่ดียอมรับสภาพการเป็นมะเร็งมีเจตจำนงต้องการมีชีวิตอยู่การทำสมาธิสามารถทำให้เซลล์มะเร็งมีขนาดลดลงไปได้บางรายหายขาดไปเลยก็มีในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งรักษาทางการแพทย์อย่างเดียวมะเร็งจะคุมไม่อยู่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็วการฝึกสมาธิของผู้ป่วยไม่ว่าระยะไหนก็ตามช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นขณะที่หายใจสงบร่างกายปรับสมดุลแม้ผู้ป่วยระยะสุดท้ายก็ทำให้อาการเจ็บปวดลดน้อยลงสามารถยอมรับและเผชิญหน้ากับความตายได้อย่างกล้าหาญและจากไปอย่างสงบความหมายของการทำสมาธิในการเยียวยาผู้ป่วยมะเร็งสมาธิเป็นธรรมะโอสถ
เป็นยาในการทำลายเซลล์มะเร็งและรักษาอาการปวดจากมะเร็งมีผลทำให้มะเร็งไม่ลุกลามมีชีวิตอยู่ได้เพราะยารักษากาย 20% อีก 80% คือใจในการรักษากายเมื่อใจสงบมีสมาธิเพิ่มขึ้นซึ่งมีหน้าที่ในการรักษาสุขภาพและป้องกันโรคสมาธิเป็นพลังงานที่ช่วยให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสมาธิเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้เพราะจิตที่สงบร่างกายก็สงบส่งเสริมระบบต่างๆในร่างกายสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เซลล์มะเร็งที่ผิดปกติปรับเปลี่ยนเข้าสู่ภาวะปกติเป็นแนวจิตประสาทภูมิคุ้มกันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิตประสาทและระบบภูมิคุ้มกันทำงานประสานกันจึงมีเหตุผลต่อการบำบัดสมาธิเป็นตัวปรับสมดุลร่างกายและจิตใจทำให้จิตใจคลายความเครียดที่สะสมมานานจิตใจเบาสบายร่างกายก็จะดีเป็นการปรับสมดุลของร่างกายและจิตใจสมาธิทำให้เกิดปัญญารับรู้ความเป็นจริงเมื่อทำสมาธิจิตสงบนิ่งไม่ฟุ้งซ่านมีสติคุมใจกายได้รู้จักการปล่อยวางไม่ยึดติดไม่กลัวความตายไม่วิตกกังวลกับโรคมะเร็งทำให้อยู่กับโรคมะเร็งได้อย่างสมดุลยิ่งจิตสงบมากเท่าใดกายจะสงบมากขึ้นเท่านั้นผลทำให้ระบบในร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้สามารถเยียวยารักษามะเร็งให้ทุเลาลงหรือบางรายหายขาดไปเลยก็มีเพราะจิตที่สงบจะบรรเทาอาการปวดของมะเร็งให้ลดน้อยลงบางรายหายขาดบางรายจากไปอย่างสงบโดยไม่ทรมานเจ็บปวดเลยสวัสดีค่ะ